สวัสดีครัสวัสดีบครัสวัสดีจ้าบยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel แฟนบอยมาทุกคนเรามารีแคปกันภารกิจรีแคปหรือรีแคปหรืขับไฟเดย์อขับไฟเดย์ฮะรีแคอัปรีแคปตชีรีแคปวประวัติอุ้ยงงมากงงมากค่ะแต่ก่อนอื่นก่อนใดก่อนไปรีแคปเธออะไรนะชื่อคอร์สอะไรนะคอร์สอาหารน่าจะแพอ๋อ งเนาะเรา ลาบเอ่สองเราไปชิมใจอลาเราไปบสองอะไรชิมกันนะลาบเลิฟสองใจเลิฟเซตเออเราเราเริ่มเราไปแรกเราไปสั่งสักคอร์สไหมเจ๊แต่ว่าร้านอาหารไฟน์ไดนิ่งขนาดนั้นไม่มีตังค์ไปกินอ่ะ โหแพเรากินหมูกระทะงก็ได้จ่าอูปะยังมีอยู่ไหมจ่าอูตอนเนี้ย เอาละงานก็ช่วยกันนิดนึงแล้วกันทุกคนทางนี้เออเรากินได้แค่จ่าอูขอตังค์เนิดนึงออทางนี้นะมารีแคปกันกับ EP นี้อืมเราควรจะใช้อืชื่อว่า ม EP แห่งการแหกเออภารกิจนพนภาเออจากแก่ใจจริงเก่งต้องบอกว่าคณิตเก่งมากคือเรานี่อดทนมาได้จนถึงขไม่นาดเอาจนั้นริงๆนะเชื่อเถอะว่าทุกคนรู้สึกเดียวกันทำไมมึงไม่แหกตั้งแต่โรงหนังเป็นกูเอแหกไปแล้อวเราก็ลุ้กูนไปกับคอันไม่อยู่ณิตหรอเนาะกเนาะเราก็อยากถ้าเป็นเราก็อยากยุให้คณิตลงไปแหกมันเลยตรงนั้นเลยอะไรเฮ้ยอย่างแต่เอเงี้ยบทเขาอดีนะเว้ยเขาดีทำให้เราอ่านตั้งแต่โรงหนังแล้วพอแหกจริงอะมันใหญ่ใหญ่เอสะใจเออ่ะอมันถึงเคถ้าเป็นรื่องถ้าเป็นป้าแหกเลยหรือป้ารอมาแหแหกเลยเธอกหลัง ก็รู้วิสัยฉันดีตรงนั้นเลยค่ะ ไม่ใช่ไม่รอทุกคนหรอก ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยคือแหกเลย ป้าจะไม่รอให้ไปเล่นใหญ่ทีเดียวเหรอ ไม่มีทางกูกระชากผ้าห่มตั้งแต่ มันรอไม่ได้แล้วค่ะมันสุกงอมแล้วค่ะ เป็นฉันนะจะเดินแหวกไปหยิบป๊อปคอร์นตั้งแต่ตรงเวทติ้งแอเรียแล้วค่ะ ถูกอีที่ป้อนป๊อปคอร์นกันนะมึนหัวถึงแล้วตรงนั้น อืมฉันไม่รอไม่นะหรอกฉันอาจจะเดินออกไปเงียบๆของฉันแล้วฉันก็ไปเสียใจคนเดียว ให้งานก็ตั้งแต่ตรงนี้เลยป้าตั้งแต่ที่บันไดเลื่อนที่เห็นเขาเดินกวงกันอยู่ตรงบันไดเลื่อนอ่ะกูก็ใช่วิ่งแหกแล้วที่โตโต้จิกห้ามไปทางแรลงมาอย่างนี้กอ่ะเออ อืมกลายโอ้แต่เป็นตบหลวงหน้าโรงหนังแทเอน อ แต่แต่ถ้าเป็นฉันน่ะถ้าใช้พี่ไลออนนะฉันจะสงสัยตั้งแต่ไปบินสี่แลนด์แล้วจะรีบกลับไปกอดละ ไม่ตัวเองโกหกจนเคยตัวไงป้าก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องจริง คือถ้าบินสี่แลนด์แล้วแฟนออฟเฟอร์มารับนะฉันพร้อมทันที เออ บินสีแรงขับรถกลับบ้านประเองอ้อยสบการณ์ถึงบ้านตรงกับก่อนโหบินสี่แลนด์ลงมานี่คือแบบไม่เอาอะไรแล้วอะไม่ต้องชวนไม่ต้องคุยอะบางทีถึงบ้านฉันยังลืมปิดไฟโหมดเนี่ยเธอนึกออกปะแบบเอ้ายังไม่ได้เปิดมือถือเหรอวะคือมันแบบไม่อะไรแล้วอะสี่แลนด์อะคุณทุกคนคะนี่คือเหตุผลที่ทำไมป้าไม่ค่อยได้เข้าช่วงนี้นะคะช่วงนี้บินหนักมากเดือนนี้บินเยอะมากบินจนป่วยแล้วก็แบบบินหนักอีกอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เกี่ยวกับจับชูนะคะแค่บินเยอะเฉยๆนะคะใช่ใช่ไม่เกี่ยวใช่จับไปเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วจับไปแล้ว ป้าแล้วเวลาป้าอยู่บนเครื่องมีแบบรูดม่านแบบอย่างนี้ไหมรูดม่าน รุ่นอ่ะ บ้านง้อเหรอมีคนไปง้อเหรอคือเอาจริงๆนะคือจะบอกว่าเวลาฉากเนี้ยมันดีตรงที่ม่านบนเครื่องบินอ่ะมันตรงนั้นแอร์เรียนะเขาเรียกว่าแกลลี่ก็จะเป็นประเด็นที่ลูกเรือเขาเข้าไปเตรียมตัวหรือบางทีก็แบบว่ากินข้าวพักผ่อนเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โดยปกติแล้วอะถ้ามีผู้โดยสารเข้ามาผู้โดยสารแบบเข้ามายืนคุยอะไรอย่างเงี้ยเราจะพยายามไม่ปิดม่านเนาะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าผู้โดยสารคนนั้นเขาจะคุกคามเราหรือเปล่าแม้ว่าเราจะเป็นสอ๋อเหรอจ๊วตก็ตาม อืมมันมีคือเครื่องเนี้ยเครื่องลำเนี้ยประตูสองเนี้ยน่าจะเป็น B6 แหละเจ็กคิดว่าบีซิกนะบีซิกน่าจะเป็น B6ทีเนี้ย B6เป็นครัวที่แบบอยู่ใกล้ซีทอาจจะไม่มีอะไรแต่ว่าถ้าเป็นครัวหลังอ่ะครัวท้ายเครื่องอะไรเงี้ยบางทีอ่ะป้าเคยโดนไงคือผู้โดยสารเขาไม่ได้อะไรหรอกแต่เขาคุยแล้วเขาเดินเข้ามาหาเราเรื่อยๆจนบางทีแม่งเราติดเดินแบบติดท้ายเครื่องแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าปิดม่านเอาไว้แล้วแบบโดนฮาราสอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่มีใครเห็นเนาะแต่ว่า อ๋อเหรอลูกเรือผู้หญิงมีไงเข้าใจป่ะมันมีคือบางทีเพราะฉะนั้นนะเวมันมีลาผู้โดยสารเยอะเข้ามาเราจะเปิดม่านไว้คือพยายามอ๋อจะแบบให้คนผ่านไปผ่านมาอย่างไรได้เห็นอะไรเงี้ยเอแล้วตออนดูเราก็ลุ้นให้ปิดม่านสิต้องปิดเออม่านแต่ว่าค่ะแต่ว่าถ้าแบบคุยเรื่องส่วนตัวหรือลูกเรือกินข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะปิเงี้ดยต้องปิดม่านอืมอ่าอ่าอ่าหรือว่าแบบเตรียมครัวเตรียมงานอะไรเงี้ยอาจจะปิดม่านก็คือ
บางทีแบบถ้าเดินไปที่ครัวแล้วเห็นลูกเรือปิดม่านแต่บางทีอาจจะแบบว่าไม่ได้นั่งหลับนะครับคือบางทีมันก็จะมีภาพบางอย่างที่เราไม่อยากให้เห็นเช่นแบบแอร์กำลังแบบเช็ดลิปกินข้าวอย่างเงี้ยมันก็ปิดไว้หน่อยนิดนึง อืหรือผู้ชายวัวคุกเข่าขอโทษแบบคณิต หรือว่าแบบคือบางทีอาจจะเป็นจังหวะที่แบบเพอร์เซอร์นะหัวหน้าลูกเรือกำลังเข้าไปแบบดีบรีฟเด็กหรือเข้าไปแบบฟีดแบ็กอะไรเงี้ยอาจจะแบบปิดม่านไว้อืนิดนึงอะไรมเงี้ยอืมันก็มีมมันก็มีแต่ส่วนใหญ่ก็จะเปิดไว้เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากให้มันดูไม่ดีแหละคือการปิดม่านมาดูไม่เวลคัมเนอะแล้วระหว่างไฟล์อะคือการเปิดม่านไว้มันก็บอกว่าเอ้ยมาตรงนี้นะคุณสามีมารถแบบมาอะไรก็เครื่องได้มีอะไรมาตรทันทีงนี้ได้อะไรเงี้ยพร้อมเซอร์วิสอืมจากใจประมาณผู้โดยสารเด็กกระโดดเจ็กเป็นเจ็กแวดแล้วนะจากใจผู้โดยสาร จริงๆกระชากอีแม่ไปตบก่อนอันดับแรกคืออย่างนี้เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าไฟลท์เนี้ยยิ่งถ้าเป็นไนท์ไฟลท์นะโอเวอร์ไนท์นะอืมึมงโอ้ตายแล้วกูบินนอนกูต้องลงไปทำงานอือืมมอืม เสร็จคือใจร้ายก็ใจร้ายนะแต่ถ้าไม่มีปัญญาดูแลอย่าเอาขึ้นเครื่องเจ๊เคยพูคือดนะโดยปกติอ่ะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆคือสำหในรับลูกเรือส่วนของลูกเรือนะสำหรับลูกเรือคือตัวลูกเรือเองก็ไม่สามารถจะไปกดไหล่เด็กให้นั่งได้ถ้าไม่ใช่ช่วงที่แบบต้อง take off landing หรือบังคับและเข็มขัดอืมเนาะเราก็ไม่สามารถจะไปจับเด็กมันรัดอะถูกปะก็ได้อืมแต่บอกพ่อแม่ว่าแบบให้ช่วยดูแลลูกหน่อยหรือไม่เราก็อาจจะเอาขนมเอาชุดของเล่นที่มีอยู่บนเครื่องเอาแบบสมุดเพื่อให้ระบายสีมันนั่งลงมาให้เพื่อแบบให้เด็กทำกิจกรรมอย่างอื่นอะไรเงี้ย มันก็ได้แค่นั้นน่ะนึกออกปะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยผู้โดยสารมักจะจัดการกันเองเว้ยอืแต่ว่าอย่างน้อมยอ่ะในฐานลูกเรือมันก็ควรจะ take action บางอย่างให้เห็นว่าเราได้ทำได้ลูกดีที่เรือพยายามสุดและแล้วเราพยายามแล้วอืมน่าจะไม่ค่อยมีผู้โดยสารที่แบบเหมือนอีแม่คนนี้ที่ aggressive มากๆอย่างอู้นี้อู้ลูกโอ้ฉันเป็นเทวดาโอู้ห โอ้โหมีทุกท่าค่ะเจ๊จริงๆมีโชทุกคดีอย่างของฉันที่มันฉันไม่ได้ไปเป็นสจ๊วตถ้าฉันเป็นฉันคงโดนไล่ออกไม่แล้วก็โชคดีของฉันเหมือนกันที่ฉันนั่งเครื่องบินแล้วฉันยังไม่เคยเจออืมไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ดีแล้วดีอย่าเจอแล้วอืม ลองเจอดูคือบางทีรู้สึกแบบโหคือลูกเรือมันยังมีที่หลบเนาะมันยังมีที่แบบเข้าไปอยู่ในครัวบ้างไปตรงนู้นไปตรงนี้แต่ว่านึกถึงผู้สาวที่นั่งโรติกกันน่ะอืเรายังพูดแบบมโหคือบางทีมันก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่าเอาผ้าปิดตากับที่อุดหูไปให้คนแถวนั้นน่ะอืมใช่อืคือบางทีมจะเรียกว่าลูกเรือประชดโดยสัญลักษณ์ก็ได้เนาะแต่ว่าแบบคือนึกออกปะคือเราก็แสดงให้เห็นว่าเราเอาที่อุดหูเอาผ้าปิดตาไปให้คนรอบๆอะไรอย่างเงี้ย อืมซึ่งถ้าคนที่อ่าเขาเซ็นได้เขาก็จะต้องพยายามแล้วล่ะเออแต่แต่โดยคิดว่าส่วนใหญ่จะถ้าอย่างเซ็นไม่ได้อีแม่ค่ะลายอีแม่ลายเนี่ยเซ็นได้นะแต่นางมีความเชื่อแบบนั้นเนี่ยอันนี้มันเรื่องปกติของเด็กซึ่งมีเยอะคือบางทีแบบจะ take off landing เราไปบอกเดี๋ยวให้น้องรัดขัดด้วยนะครับแล้วฉันจะบังคับลูกจะได้ยังไงฉันจะบังคับเด็กได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็มีอืมอืมมันก็เห็นมีสุดท้ายก็ลำบากเนาะจัดการได้นี่สุดท้ายสุดท้ายก็มาถึงมาเดี๋ยวกูจัดการเอง สุดท้ายก็อาจจะต้องแบบอาจจะต้องขู่อะเพราะเดี๋ยวเครื่องบินช่วงลงมันลมแรงนะครับยังไงนั่งก่อนเนาะอะไรเงี้ยแล้วก็เออ อันนี้คือลูกเรือแสนดีไงใช่อันนี้บอกตามตรงลูกเรือแสนดีแล้วก็โดยปกติแล้วคือถ้าแบบไม่ทำเราจะเริ่มเห็นว่าลูกเราจะเริ่มเสียงดังขึ้นไม่ได้ตวาดนะแต่พูดให้เซอร์ราวได้ยินว่าตอนเนี้ยไม่ได้รับความร่วมมือไม่ละคนเนี้ยกำลังเกิดปัญหาแหละอืแล้วฉันได้มทำหน้าที่ของฉันแล้วนะคนรผู้โดยอบตัวสารทำหน้าจะต้องเห็นที่ต่อด้วยนะ คือคนรอบตัวจะต้องเห็นว่าลูกเรือไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะคือไม่ใช่แบบแลนไปเด็กหัวทิ่มโป้งหัวโขกจอหัวแตกจะมาซูฉันไม่มีทางพยานเยอะแยะตรงนั้นว่าลูกเรือพยายามถึงที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอถึงเวลาสัญญาณไล่เข็มขัดดังอ่ะลูกเรือก็ต้องกลับไปไล่เข็มขัดเหมือนกันโอ้อืเราไม่มคือฉันไม่มาปล้ำเธอจนฉันคว่ำเองหรอกค่ะนึกออกปะอืมมาถึงแต่ถ้าจุดที่เราต้อง ฉันนั่งอยู่ข้างหลังตรงนั้นฉันจะแอบเอามือสอดเข้าไประหว่างหยิก หยิกเลยเหรอไม่นั่งใช่ไหมไม่นั่งหยิกเอออืมก็มันไม่นั่งแต่ชอบ เธอจะหยิกเขายังไงล่ะเอแต่ชอบออันนึงอ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่ถูกนะแต่ชอบคือคือที่ป้าบอกว่าในครัวถ้าใครเห็นจะเห็นถังขยะสออืมงถังรถอืมรถรถรถขยะ
แล้วเขาก็จะเอาอีแลชลงเกี่ยวแบบ เออ เกี่ยวแบบผิดๆเกี่ยวแบบผิดๆอ่ะคือความจริงอ่ะมันต้องดันเข้าไปทั้งคันเนาะแล้วเออเกี่ยวลงสองฝั่งเกี่ยวเออ เกี่ยวแลชสองอันอันนี้คือสิ่งที่ถูกแล้วเวลาจะทิ้งขยะทีก็เปิดทีทิ้งสไลด์ออทีซึ่ง กมาที มันคือวิธีมันคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็เป็นต้องทำอย่างนั้นน่ะนึกออกปะแต่ว่าลูกเรือที่พอบินมาสักพักเนี่ยมันจะมีความขี้เกียจด้วยเช่นแบบไฟเนี้ยโอ้โหแม่งทิ้งไม่หยุดเลยอะขยะเยอะมากเดี๋ยวคนนู้นก็ยื่นให้เดี๋ยวไปเก็บเดี๋ยวทิ้งอยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยนางก็จะดึงขยะออกมานิดนึงให้แบบให้มันเปิดฝาขยะแล้วก็แลชฝาข้างเดียวออกเนี่ยคือไม่ได้แลชทั้งคันน่ะอันนี้คือท่าที่ผมฉันเห็นบ่อยมากซึ่ง ก็จะแวะ ดิฉันก็จะแวะ ก็แบบเฮ้ยก็จะบอกว่าเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาถ้ามันแบบหลุดออกมาอะไรเงี้ยมันไม่คุ้มกับการมาลูกเรือทำแบบเจ็บ เนี้ยเวลามันอืเจ็บมามันไม่มคุ้มไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ว่าอืมมันคือท่าที่ลูกเรือชอบทำกันเวลาหัวหน้างานไม่อยู่เออ ไม่หรอกเวลาและหัวหน้านี่ที่ไม่สก็คือติเว้ย เออและนี่ก็คือประสบการณ์ร่วมในทางด้านการงาน การงาน ต่อไป next next ภารกิจนพนภาค่ะ เชิญค่ะ ตลกอ่ะตลกมากอ่ะคือเหมือนเห็นตัชอวเองบนะใช่ไหมคะ ตอบมาเลยค่ะ เหมือนเอาใหม่เลยอันดับแรกคือชอบแก๊งก่อนอืมแก๊งอืมนี้ก่อนชอบโดยความที่ชอบการแสดงชอบการพูดอืมอืมชอบเวลาดูแล้วคนพูดชัดแต่เราพูดชจะชอบาร์ตมากอืมเลยอืมอืมันมแสดงดีอ่ะวิธีเล่นชัดแล้วก็มันมันไม่ได้สมจริงเลยเนาะแต่มันได้เซอ่ะเรียลแต่ด้วยชองของเรื่องอ่ะอืมมันแบบก็อย่างที่มันเราทักอะว่านางเข้ามาอยู่ในร้านกันได้ยังไงเออคือเออ เป็นพนักงานมาเป็นนู่นนั่นนี่ในร้านได้ยังไงแต่อะไรอย่างเงี้ยจะบอกนะว่าอันเนี้ยเห็นซีนเนี้ยจากเรื่องวาเลนไทน์เดย์ อืมอืมวาเลนไทน์เดย์ก็คือนางเอกจับชู้เหมือนกัน อืมแล้วนางเอกไปเหมือนกับสนิทกับเจ้าคือรู้จักกับเจ้าของร้านก็อ่าเลยเอ้ยฮะรู้จักกับเหมือนกับหัวหน้าพนักงานต้อนรับขอืมองร้านอืก็เลยมให้เอพรอนใส่แล้วไปรับออเดอร์เมนูคืออย่างนี้เลยสองใจหาอะไรในวันอ่วาเลนไทาน์เอาเหรอเหรอเออคือพอเห็นปุ๊บแล้วรู้เลยตรงนี้คือน่าจะอันนี้แน่อินสปายมาๆประดิษฐ์มาอินสปายมาอย่างนั้นเลยอืมอืเพราะว่าเอาจริงๆมเราจะไปรู้ได้ไงว่านางจะพามาที่ร้านนี้จะได้ให้พันทีมถูงานมาเตกรียมที่ร้านถูกป่ะถูกอืถูกถูซึ่งก มันความเป็นไปได้มันน้อยอ่ะคือมันไม่ได้สมจริงหรอกแต่ว่าเราซื้อ เออืมออืมคือด้วยช่องของซีรีส์แล้วก็ด้วยการแสดงด้วยการเปิดตัวใหญ่ที่คนนี้เป็นฝ่ายนั้นฝ่ายเนี้ยมันเชื่อได้อะว่าพวกนี้มันทำได้อะไรเงี้ยถูกน้องผู้หญิงเอออะเราเห็นเล่นมาหลายเรื่องแล้วเนาะหลายเรื่องแล้วสาวตรังของป้า เออ รู้เลยนะสาวตรังเลิศก่อนสาวตรังหลายเรื่องเก่งแล้วเนาะหลายเรื่องแล้วทรงผมนางนางอะเขาเล่นแบบ จำได้ จริง ทรงผมหนูหิน อืมอืม เลิศอะอืแล้วคือเอาจมริงๆนะคือจะบอกว่าไอ้เรื่องคือคือด้วยความที่ทำงานนี้มันก็จะเห็นทรงเนี้ยบ่อยมากแล้วมันก็จะเป็นท่าเดิมๆเว้ยเวลาลูกเรือมันโดนอะ ลูอืกเรือมักมจะโดนนอกใจด้วยแบบด้วยโลกสองใบเสมอเพราะว่าเราอะเวลาเราอยู่บนฟ้าเราทำอะไรไม่ได้เลยนะเว้ยแล้วให้ดิแล้วแล้วคือตารางบินของลูกเรือมันถูกชัดล็อกไว้อย่างนั้นอะมันชัดมากเขาจะรู้หมดว่าเราจะขึ้นลงกี่โมงอะนึกอืมออกปะคือจังหวะที่เราอยู่บนฟ้าเขาสามารถทำอะไรก็ได้แล้วเราไม่มีทางไปบังเอิญเจอแน่ๆอะอืถูกอืมคือบินอยู่จะไปบังเอิญเจอตามห้างคือมันไม่มีทางเกิดขึ้นเลยอะเพราะฉะนั้นโลกสองใบแม่งเกิดขึ้นโคตรง่ายเลย อืกับลูกเรือมอืมประมาณแต่นั้นแต่แต่ปัจจุบันจะน้อยลงอืมด้วยเหตุผล Wi-Fi on board มันมี Wi-Fi แต่ว่าอ่เออามีบ้างมันก็ยังทำให้เป็นระบบการ tracking ที่ลดลงนิดนึงแต่ถามว่าโดยส่วนใหญ่มันไม่ได้มี Wi-Fi ทุกเครื่องแล้วอืไฟลท์ไม่มได้ยาวๆมีเวลาว่างพอที่จะมานั่งตามอืมใช่ถูกไหมซีคือแลนด์จะเอาตรงไหนคะแค่ลำก็หมดเวลาแล้วคือคือเหมือนถ้าคนมันจะทำอ่ะมันมีเอได้หมดออืมคือเหมือนเวลาป้าบินไปลอนดอนน่ะป้าหายไป16 ชั่วโมงอ่ะแล้วไปอยู่ลอนดอนอีกคืน2 คืนน่ะคือแบบโอ้โหโลกใบที่สองคือหวานฉ่ำเลยนะเขาสามารถสร้างโลกอีกใบหนึ่งโดยที่แบบฝั่งนู้นก็ไม่รู้ฝั่งนี้ก็ไม่รู้ได้เลยทันทีอ่ะอืมอืมเออมีแฟนเป็นลูกเรือมันเป็นอย่างนั้นจริง
อืม แล้วแบบคือประสบการณ์ทั้งตัวเองแล้วกับเพื่อนรอบตัวที่เจอท่านี้มาคือเหมือนกันเปียบจำสเก็ตกูเก่งกว่ากูอีกรู้หมดกูขึ้นลงกี่โมงอันนี้คือประหนึ่งว่าซีรีส์เรื่องนี้เขียนบทมาจากชีวิตป้าเลย มันเอาจริงๆนะคือถามว่ามันคือในกระดาทินน่ะปิคอลลูมันคือกเรือแหละอืมทิปิคอลก็คือแฟนเจ็ดก็ลูกเรือ อืมก็ถามว่าสเก็ตดูก็เป็นอย่างนี้แต่ถามว่าเวลามึงแลกไปด้วยกันไม่อ่าต่างนะใช่คนอยู่ตรงนี้นะแต่มึงแลกไปยุโรปด้วยกันคำถามเอต่างกันตรงอไหนอืมใช่เคือออคือถ้าลูกเรือจะนอกใจแฟนแล้วไปคบคนในงานในบริษัทเดียวกันไปแบบเออกิ๊กบริษัแล้วแลทเดียวกันกใช้ไปพร้อก็ทำได้มกันเออเออไม่ต่างเหมือนกันไม่ต่างเออแต่อยู่ที่ว่ามันจะเป็นมุมไหนลูกถูเรือมันกก็มีความเจ้าชู้ในแบบที่มันจัดการได้อะคนอืมอยู่บนพื้นก็ไม่มีทางรู้นะว่าอยู่บนเครื่องลูกเรือแบบใช่แลกไปแค่ไหนกับใครอืมใช่เออเพราะว่าคนบนพื้นไม่สามารถเช็คได้หรอกว่าฉันบินกับใครบ้างวันนี้อืมอือืมมแลกตามกันไปเนี่ยเห็นมานักต่อนักเออ จริงจริงอันนี้ก็เห็นเหมือนกันแต่คืออันนี้อ๋อ ป้าพูดในมุมของป้าไงนึกออกไหมอืม คือฉันไม่ได้แลกไปหาใครทุกวันนี้กูไปแลกสเก็ตเลยค่ะคุณเหนื่อย อืม ฉันก็พูดอะไรมากไม่ได้ว่าฉันไม่มีประสบการณ์ร่วมเลยมันจะมีซีนหนึ่งที่ชอบเหมือนกัน ตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะพี่หนูหินใช่ไหมไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้ละเปลี่ยนหน้าจอเป็นเป็นไฟลุกทำไมตอนแรกก็เปลี่ยนทำไมนะมันมีประโยชน์อะไรดูกับมันดูร้อนแรเรื่องงนี้มันดูอืมร้อนแรงพร้อมแบบตกนรอ๋อก มันกำลังรีเฟล็กกับคใช่ณิตที่แบบอู้หู มัน มามันละป้าว่ามันร้อนกันหมดแหละป้าว่าไลออนเองก็เซ็นได้เออมันแอบแปลมันกไง มันแปลกๆอ่ะอ่าอืมคือด้วยร้านอาหารไฟน์ไดนิ่งอ่ะแล้วประโยคประหลาดมันไม่มีการหลุดออกมาอะไรเอออย่างนี้อยู่แล้จริงวถูกใช่ป่ะก็จริงพอได้ยินเมนูประหลาดคือถ้ามันจะต้องเริ่มคิดละแคนดิดหรือเปล่าโจ๊กหรือเปล่าถ่ายรายอืการโจ๊กอะไรหรือเปมล่าแต่ถ้าเกิดออกมาเป็นสภาพนี้จริงคืออีห่าไฟน์ไดนิ่งไม่เหลือดาวนะจ๊ะ แล้วมันเออคือเอาจริงนะคือวันนี้มันพร็อพตัวหนึ่งที่ป้ารู้สึกว่ามันแบบโหเข้ามาแล้วโคตรคอนทราสต์เลยอ่ะคือไวน์ อืมร้อนขนาดเนี้ยแล้วไวน์ขาวมาป้าว่ามันดูแบบมันดูทำไมเออมึงว่าเย็นข่าวมันจะไวน์ขาวต้องเย็นชิลเย็นใช่ไหมทำไมมึงเย็นกันได้คือสองคนนี้มันดูเลือดเย็นมากเลยอ่ะคือตัวเอของอตัวของไลออนดูเลือดเย็นมากอ่ะคือถ้าไปเป็นไวน์แดงอ่ะมันจะทำให้เราเซนได้ว่าปกติเวลาฉายที่มันมีไวน์แดงมันจะดูอุ่นหรือมันจะดูร้อนขึ้นมาเนาะแต่พอมาเป็นไวน์ขาวชิลอ่ะมันรู้สึกแบบมึงแบบมึงเย็นมึงเย็นพยายามข่มให้เย็นหรือเปล่าหรือยังอืไงอะไรเงี้ย มเออแล้วแบบโหพี่โอบขอโทษนะวันนี้พี่โอบกับน้องริวเนี่ยเป็นบารมีที่ปกป้องตัวละครบ้าแม่งกูด่าเช็ดแน่เลยอ่ะคือลุงไม่เห็นใจตัวละครเวหาเลยคืออืมเอาจริงๆนะต่อทั้งไลให้นางมาออนทั้งเสียน้ำตามาอะไรยังไงอย่างนี้เนี่ยที่เล่นวันเนี้ยคือลุงไม่สงสารตัวละครนี้เลย ไลออนทั้งเวหาเนี่ยคือหน้าด่าให้จมมากเลยอะวันเนี้ยโมโหอ่ะคือถ้าเกิดอันเนี้ยถ้าเกิดว่าเวหาไม่รู้มาก่อนว่าไลออนมีแฟนอันนี้ลุงจะอืมเห็นใจนะอืมถ้าเกิดอืมเหตุการณ์ถ้าวันนี้เวหาไม่รู้แต่เนี่ยคือเวแล้วหารู้มาตลอดว่าไลออนมีแฟนแล้วแฟนไลออนคือใครด้วยซ้ำนางรู้แล้วไปเหยอะด้วยซ้ำใส่ด้วยซ้ำไปแล้วมีการไปเหยอใส่เขาในตั้งแต่ซื้อกใช่ระเป๋าตั้งแต่ในงานปาร์ตี้ก็มีอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะคือเรารู้สึกว่าถ้าแบบเวหาไม่รู้มาก่อนนะเขาก็คือเหยื่ออีกคนหนึ่งไม่ต่างอะไรกับคณิตที่โดนถูอ่ะ กถูโดกนก็คือคนโดนหลอกสองคนแต่เนี้ยคือเวหารู้ทั้งรู้อ่ะอืมคือหนึ่งเนาะถ้ารู้ว่าเขามีแฟนแล้วยูควรถอยคือต่อให้คือเขาบอกว่าเขากำลังจะเลิกกันเออก็ถ้าเขาอย่างนี้ก็บอกเขาก็จะเลิกกันอ่ะอันเนี้ยมันเป็นภาพซ้ำของทุกๆคู่คู่คือพอที่คนเจ้าชู้จะเจอเวอร์ชันว่ากำลังจะเลิกอ่าแล้วก็ปล่แล้วก็อยเรื่องเลี้ยงไว้ทอดไปเรื่อยอืมกับเรื่องกับมันจะมีสองแบบเนาะไม่บอกว่ามีแฟนแล้วกับบอกว่ากำลังจะเลิกกับแฟนๆอืใช่มพวกเนี้ยแต่แล้วทีเนี้ยโดยส่วนใหญ่คนที่อย่างที่อย่างที่เวหาเป็นก็จะให้เวลาและให้โอกาสเพราะตัวเองก็ชอบอยู่อืมคือเอางี้เราไม่ได้บอกว่ายังหาทำถูกเนาะแต่ว่าถ้าเรามองเออเออถ้าเรามองย้อความเป็นจริงนกลับไปในที่เราเห็นเราอืมมองย้อนกลับไปในปมวัยเด็ก
หลุดภาพจากสจ๊วตก่อนกลับมาเป็น คนเรียนจิตเวชก่อนก็คือว่าปมวัยเด็กเราเห็นว่าเวหาชอบรุ่นพี่แล้วก็ไม่ได้ถูกมองเห็นอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าอืมมันน่าจะมีอะไรบางอย่างในใจที่เขาอยากจะแบบถูกมองเห็นหรือถูกรักโดยใครสักคนพิอ่ะ สูจน์ตัวเองไงเหรอเออแล้วพอวันเนี้ยเขาถูกมองเห็นเขาถูกดูแลในสิ่งที่เขาเคยได้มานึกออกปะเขาก็แบบเหมือนกับยังติดอยู่ในสิ่งนี้อ่ะคืออืคือคือเวมอืมคือเขาไม่ได้เล่าว่าเวหาเป็นคนหน้าตาดีแล้วแบบมีคนมารุมจีบแต่เด็กอ่ะ แต่เขาเป็นคนที่แบบไปยืนมองพี่นักฟุตบอลอะไรเงี้ยแล้วแบบรอคอยให้ถูกรักอ่ะรอคอยให้ถูกมองเห็นอันนี้คือมุมที่ป้ามองย้อนกลับไปในเวหานะว่าเขาอาจจะแบบมีวิธีคิดแบบนี้ก็ได้มันเลยทำให้เขาเป็นคนแบบนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันถูกนะเพราะว่านอกจากที่จะแบบผิดศีลธรรมแล้วอ่ะรู้ว่าเขามีคู่แล้วก็ไม่จบเมื่อยังไปเหยอใส่หลวงอีกอ่ะไอเนี่ยมันน่าตบมากเลยนะคือถ้าเกิดว่านางเจียมตัวนะยังน่าเห็นใจนะหมายถึงว่ารออย่างเดียวอ่ะรออ่าให้เขาเลิกกันอย่างเป็นทางการโดนหลอกไปเรื่อยอะไรอย่างอืเงี้ยแต่อันเนี้ยคือมมันประเด็นคือมึงก็ยังไปเหยอใส่เขาอีกอ่ะมันถึงเป็นๆตัว เลยาไงคือส่วนตัวนะอีสิ่งเหยอนี่แหละคือเป็นสิ่งที่ฉันไม่ทำให้ฉันไม่เห็นใจอีตัวละครนี้เลยคือส่วนตัวป้านะถ้าตอนที่พี่ไลออนเข้ามาจีบอะอาจจะไม่รู้ว่าพี่ไลออนมีแต่วันที่รู้แล้วยังอยู่อันเนี้ยไม่น่าเห็นใจแหละอืคือมเข้าใจป้านะที่บอกว่าเอ้ยเมื่อก่อนฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่มันไม่ได้อืมใช่เหตุผลที่ตัวเองจะมันต้องไปเหยอไม่ใช่เหตุผลใส่เขาโอ้ไงคือเหมือนเราเอมพัตตีได้เราเรียนรู้ได้ว่าเขาน่าจะรู้สึกแบบนี้แต่ว่าการกพอร์ตระทำเขามันไม่วิเคราะห์ตัวละครแต่แต่ถ้าถามว่ามันไม่ใช่การกระทำที่พฤติกรรมถูกต้องเออคือคือชายโฉดกับหญิงชั่วคิดคือง่ายๆเหอะมันคือคนใช่ เหี้ยคนหนึ่งเอาง่าอ่ายๆจริงนี้เลยคือทุกคนคนทุกคนมีเหี้ยคนหนึ่งเลยปมในใจเราเข้าใจว่าทุกคนมีปมในใจแต่ว่ามันถูไม่ได้หมายก ความว่าปมในใจมึงจะมาทำเหี้ยใส่จะทำให้ใครก็ได้คนอื่นจะไปอ่าทำเหี้ยใส่คก็ถูกนอื่นเพื่อลดขอโทษค่ะอินเนตัวเองอร์มาขอโทษ มันไม่ได้อินเนอร์หรอกป้าคือมันมองด้วยความมันเป็นคือแฟเอกต์อมันคือแฟมันมองด้วยความกต์เป็นจริงใช่ทุกคนมีประสบการณ์วัยเด็กแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเอาประสบการณ์เลวร้ายเหล่านั้นมาแบบไปมาทำชั่ทำใส่วใส่คนอื่นไงคนอื่นอ่ะอือืมมไปทำความไปสร้างความเลวร้ายใส่คนอื่นเขามันอืไม่ใช่มถูกอืมถูกไหมล่ะอืมส่วนพี่ไลออนก็บทแม่งเห็นแก่ตัวสะใจกูมากค่ะสุดสุดเอาจริงแต่โอบเล่นดีมากเลยนะโอบเล่นดีดีสุดสุดเล่นได้แบบโหโคตรเกลียดเลยอ่ะคือเห็นตัวละครนี้แล้วเกลียดมากเลยอ่ะ มองข้ามความเป็นพี่โอบทั้งหมดแล้วเกลียดทันทีเลยอ่ะแล้วมันเล่นดีตรงมันเล่นบทเนี้ยคือมันเล่นดีขนาดตรงที่แบบว่าเขาให้ตัวละครเนี้ยไม่โหวกเวกโวยวายแบบใส่เสียงดังเสียงโตอืมใส่อะไรอย่างงี้เนาะ อืคือใช้มันมคำพูดแบบเล่นนิ่งนิ่เออมใช้เล่นนิ่งใช้คำพูดนิ่มตลอดเลยไม่มีแบบว่าแล้วก็ไม่มีโทษคนอื่นนะอืมหมายถึงพี่เองว่าต่อหน้าพี่เองต่อหน้าพี่เองต่อหน้าพี่เองตัวละครคณิตอืมนางก็ไม่ได้มาโทษคณิตว่าเพราะเธอไงทำให้ฉันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่าเออะไรออย่างนี้อันเนี้ยอุ้ยเหมือนคือแบบอ่ะฮะถ้างั้นถามต่อว่าคิดว่าหลังจากนี้คณิตจะถือว่าเป็นเซฟโซนแล้วเริ่มเปิดใจให้คณิตหรือยังคณิตอะไรนะจะถือคราวนี้โตจะเป็นโต้ไหมเซฟโซนคณิตถือว่าโตโต้เป็นเซฟโซนแล้วจะเปิดใจหรือยังรู้สึกว่าชารู้คือส่วนตัวรู้สึกว่าคณิตจะ move on ได้ไวแต่เราอะยังไม่มั่นใจตัวเวหาเนาะเพราะว่าคณิตเป็นคนที่มีพร้อมสมบูรณ์อะคณิตมันเจ็บแล้วมันน่าจะไปต่อได้อะไรเงี้ยลุงคือว่าลุงแสดลุงว่างว่าถ้าสำหรับลุงที่ลุงมองคณิตนะตอนนี้คือโตโต้น่าจะเป็นแค่เพื่อน อ่าแต่ว่าเป็นเพื่อนเพื่อนเหมือนที่ดีนะเพื่อนที่ยังเป็นดักเพื่อนที่ดีลุงว่าจังหวะเนี้ยคือคนมันเสียใจอยู่อะเนาะคือตอนเนี้ยคือเป็นเพื่อนที่ดีที่มาปรึกษาไปเรื่อยๆได้มาช่วยนู่นช่วยนี่ขอให้ช่วยนั่นช่วยนี่ได้อะไรอย่างเงี้ยอืมแต่หลังจากเนี้ยมันต้องรอดูกันว่าเอ้ยพอมันยิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยที่ตอนนี้เพราะจะตอนนี้สปาร์กจอยไหมเงี้ยเหรอตอนนี้นางคือนางถ้านางบอกว่านาง move on จากพี่ไลออนแล้ว อืม แล้วทีเนี้ยนางก็ได้โฟกัสอย่างอื่นได้เต็มที่ทีนี้นางก็จะมองเห็นคนรอบตัวคนรอบข้างนางคนที่ใกล้ชิดนางแหละคืออืมคือป้าว่าโตโต้อะมีแต้มต่อตรงที่แบบโตโต้แม่งเข้าถูกจุดลูกเรือมากเลยเว้ยถูอืมกจุดแบบปักกลางใจเลยอะเพราะว่าหนึ่งอาชีพลูกเรือเอาใจใส่อกหักเงี้ยเหรออกหักก็ร้องไห้ไม่ได้ค่ะทำไมอ่ะนึกออกปะจะไปตาตุ๋ยบนเครื่องได้ไงอะคืออาชีพลูกเรือเป็นอาชีพที่แบบต่อให้แต่หน้าเลิกกับแฟนตาค่ะเมื่อกี้เลิกกับแฟนเมื่อกี้แต่ถ้าต้องบินก็ต้องปาดน้ำตาแล้วขึ้นบินน่ะเจ๊ ถูกก็เคยเห็นนี่ป้าก็ไม่ร้องไห้นะ
แค่ตา เออ บวม หรอ เฉย จริง กำนันจุกก็อยู่ในเหตุการณ์ไม่ใช่เหรอ ๆเออ ไม่อยู่ฉันไม่อยู่ อ้าวไม่อยู่เหร ฉัน อตอน มา นั้น ตอนที่แบบว่าคลื่นลมเริ่มสงบแล้วเฉย ไม่ก็หมายถึงว่าจังหวะวันนั้นไงวัน วัน นั้น ที่ ๆ เลิก เอ เจ อ ก็อยู่ วันนั้นไง นาง ล ก็ งจาก ทำงานต่อนาง ล ก็ ง นั่งทำงานอยู่ ลงจากรถแล้วก็ต้องทำงานต่ออ่ะ เอ เอ อ อ เออ วันนั้นจุกอยู่ในเหตุการณ์นี่ เออ คือมันทำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วแบบ ต่อให้เสียคืออาชีพลูกเรือมันเป็นอาชีพที่ส่วนตัวป้าว่าจะเป็นข้อดีก็เป็นข้อดีเนาะเพราะว่าเราจะไม่ถูกทิ้งไว้กับความเศร้าอ่ะ เพราะอยู่บนเครื่องเราเศร้าไม่ได้อ่ะ แล้วเราจะมีคนมาดิสแทรกเราตลอดเวลาเว้ยเดี๋ยวก็ต้องเสิร์ฟและ ไม่ เดี๋ยวก็ มี ต้อง เว นั่นเดี๋ยว ลา ก็ต้ อ อง ยู่กับตัวเอง แล้วป้ารู้สึกแบบคณิตเลยไหม โห เสียใจก็เสียใจนะแต่ก็โล่ง ใช่ มีปะ เล่าให้ฟังน้ำตาแรกของฉันคือหยดที่ออสโลบินไปนอร์เวย์แล้วไม่มีใครจับสังเกตฉันได้เลย เพราะว่าออสโลเนาะบิน13 ชั่วโมงฉันก็ต้องยิ้มอยู่13 ชั่วโมงอ่ะแต่มันมีเพื่อนวันนั้นนะโชคดีที่มีเพื่อนบินไปด้วยแล้วเพื่อนน่าจะดีเทคได้อ่ะ อืม แล้วคือระหว่างนั่งรถจากสนามบินเข้าโรงแรมอ่ะเพื่อนเหมือนอีโตโต้เลยคือมาแตะมือเท่านั้นแหละแหมะแหมะ แหมะ แหมะคือเหมือนกับคือเพื่อนไม่รู้นะว่าอกหักเพื่อนอาจจะคิดว่าน่าจะมีเรื่องเครียดอะไรเพราะมันซึมผิดปกติคือเนื่องจากคือลูกเรือพอมันถึงเมืองนอกมันจะแบบเฮ้ยมึงถ่ายสตอรี่การมึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันนิ่งคือวันนั้นรู้เลยว่าตัวเองนิ่งมากอะไรเงี้ยเพื่อนกุมมือเท่านั้นแหละมึงเอ้ย แต่จริงๆเนี่ย จาก คน ส ที่ นามบิน กำลัง ไป เสี โร ย งแร ใจ มเนี่ย กำลังเศร้าอยู่อะเนาะถ้าเกิดมีการมาแตะรูปไหล่รูปบ่าอะไรอย่างเงี้ย ทั คื น อ ที มันเหมือน มัน เปิ จะ ดออฟอะ ลุงมันก็เหมือนกับประโยชน์ที่พวกเรากลัวที่สุดคือเหนื่อยไหม เออ เออ อย่าอย่าเด็ดขาด จริง อันนี้จริงอันนี้จ ประ ริ โย ง คประโยคต้องห้ามสำหรับพวกเราไง อืม แล้ว เอ เมื่อกี้ อ เห็นไหมไอ้โตโต้มันพูดเลยนะคุณอยู่กับผมอะไรสักอย่างอ่ะ ใช่ เออ คุณปลด แล้ ป ว ล่อยออกมาได้เลยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเห็นไหมที่นาง แล้วคือจะไม่ปล่อยแล้วจะแตะตัวอยู่อย่างนั้นน่ะแล้วคือแบบโอ้โหแค่โดนแตะตัวนี่แบบ เอ สะ อ สะใจมาก ผู้ชายคนนี้หวังดีกับเธอเสมอ เพลงเก่ามากมีไหลเอาไว้ให้ Top ซ the บมี day มุมให้ เนาะ เธอได้พักเนี่ย เออ มีตักให้เธอหนุนนอน เออ โอ้โห แล้ววันนี้ยังมีแฝงเพลงปานธนพรมาทั้งสองเพลง คารามเอออาหารหมาล่ากับคารามายล่าเอาคารามายมาให้ คารา อ่ะ มายของปานธนพร เออ ทั้งคู่เลยค่ะ เออ เหมือนจะเป็นมินิซีรีส์ด้วยมั้งเป็นเพลงอ่ะเป็นเพลงที่เป็นซีรีส์อ่ะต่อกันสองเรื่อง ตามยุคไงตามยุค ตาม เหลือ ยุ อี ค กอัน ตาม เห ยุ ลื ค ออีกอันหนึ่งก็คือมะม่วงแรด แต่มันจริงๆมันต้องมีสามเรื่อง ใช่ อาหารหมาคารามา ดี ยแล้ว อะสนุก จำได้ สนุกแล้วมันคือมันมีความเรียวเป็นความไม่เรียวอยู่อะ เออถูก แล้ว อืม แล้วกนิษฐ์นี่คณิษฐ์ขอโทษคณิษฐ์เนี่ยโคตรสะจวดสาวเลยจริต ดู เหมื แบ อน บจริต มาก คือจริงคือนิว นิว คือ วี่นี่แบบ มันเห็นใครแล้ววะเหมือนเราไปเห็นในเอ็กหรืออะไรไม่รู้ว่าบอกว่า ไม่รู้พี่โจหรือใครพูดอะว่าตัวหรือหรือหรืออ่าเต้พูดก็ไม่รู้ว่า เนี่ย มันเป็นจริตของมันแบบนี้อยู่แล้วอะนิ เอา ว เหร วี่ อ มันมีความจริตแบบนี้ในตัวอยู่แล้วเลยในชีวิตจริงของนิว อื วี่อะไรอย่างเงี้ย อื ประมาณ ม นี้ ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนมาพิมพ์เหมือนลุงไปอ่านเจอในทวิตนี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าเป็นการเก็บคำพูดของใครมาเล่าของทีมงานที่ขึ้นสเปซแล้วมาเล่าหรือแต่ลุงจำไม่ได้ แต่มีคนมาพิมพ์ประมาณนี้ว่าเอ้ยตัวนิววี่เองอ่ะนางก็มีจริตอะไรประมาณนี้อยู่ในตัวอยู่แล้ว เลิศนะ อืม คือเราต้องบอกว่ามันเป็นจริตที่มันเป็นชะม้อยชะมดบอกไม่ถูก แต่แบบว่ามันคือแบบ จริง จริตได้ประมาณนึงเลยอ่ะ ลอง เก่ มี ง เพื่อนส มาก จวดสาวสักคนหนึ่ง เหมือนเลยคือลองช่องเราเดินไป5 คนน่ะ คิดว่าใครหน้าตบสุดนะก็กูนี่แหละ ไม่ป้า ไม่ใครอีจูก ฉันเนี่ยเหรอ นกน้ำตา พี่จุ๋ต้องโดนลุมตบ คือซึ่งไม่ใช่จากคนนอกด้วยนะ พวกเรา3 คน ฉันสู้นะ มันมีจริตน่ารักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ชอบการสร้างตัวละครของพี่ไลออนนะ คือนักบินน่ะ ยิ่งถ้าในบทบอกว่าเป็นกัปตันด้วยแล้วอ่ะมันต้องยิ่งนิ่งเว้ยมันจะฉาวไม่ได้ มันจะแบบให้เป็น เออ เรื่องอื้อฉาวไม่ได้เพราะออกเลยนะ อืม อืม เพราะว่าคือสำหรับสายการบินน่ะ นักบินลูกเรือ ของป้า หรือว่าพวกฟอนต์ไลน์ที่ใส่ยูนิฟอร์มอ่ะ
ถือเป็นถือเป็นหนึ่งในแบบพรีเซนเตอร์บริษัทตลอดเวลาหน้าอืมตาของบริษัทเออคือเกิดเรื่องอะไรแบบนี้มาเนี่ยแบบก็โอ้โหคือแบรนดิ้งไปเลยถูกไหมมันคือแบรโอ้นด์ของบริษัทแล้วมันโดนเข้าวินัยแล้วอย่างเงี้ยพักงานออกแน่ๆอะถ้าแบบเป็นเรื่องเฉาอ่ะอืมคำถามคือมีใครในช่องเราเอาเรื่องใช้ไปเล่าให้พี่โจฟังปะวะ โอ้ยแรงมาก เหมือนเลยอีดอกคือนาฬิกา ไม่คือแน่นะคือคือเอาจพี่ปอริงๆแล้วพล็อตนอาจจะไปแอบแล้ว แรงเกิน Limited พล็อต Edition อ๋อเมนูอาหารชื่อ Limited จุกเออ บอกแล้วเมนูอะเขาเรียกคอร์สชื่อคอร์ส Limited คอร์สใหม่ในร้านขอลิมิตอืมเลิศนึกชื่อแต่ดีเลยแต่ดีคือเนาะแบบดีอ่ะดีเลยคือส่วนตัวนะเดี๋ยวขยายนิดนึงไม่แปลกใจเว้ยว่าทำไมคณิตถึงเลือกใช้การคืนนาฬิกาเพราะว่าลูกเรือนาฬิกาคืออะยูนิฟอร์มเว้ยคือหนึ่งในยูนิฟอร์มต้องอืใส่ตลอมดลูกเรือถ้าไม่มีนาฬิกาไล่กลับบ้านนะเว้ยหรือไล่ไปหามาให้ได้แล้วอ๋อเหรอก็น่าจะเป็นสัญญาอย่างหนึ่งด้วยแหละอีกเวลาใช่ ที่เสียมาให้มึงใช่เนี่ยแล้วคือเราจะไม่เอาอีสิ่งเนี้ยกูจะไม่เอาของมึงติดตัวกูไปรอบโลกแน่ๆอะนึกออกปะอือืมมคือลูกเรือทุกคนใส่นาฬิกาเพราะว่าสมมติเกิดเหตุฉุกเฉินเนาะทุกคนต้องซิงค์นาฬิกาแล้วเราจะบอกว่าเอ้ยเครื่องจะอิมแพกเวลานี้นะทุกคนจะต้องแบบเวลาเดียวกันหรอใช้เวลาเท่ากันทั้งหมดอะไรเงี้ยลูกอ๋อเรือเลยซีเรียสเรื่องเวลามากลูกเรือหนึ่งนาทีแปลว่าหนึ่งนาทีคือถ้าใครขึ้นลิ่งแบบพรีเมียมแอร์ไลน์อะไรเงี้ยที่เขาเป๊ะๆอ่ะเขาจะนัดเวลากันเลยนะเช่นแบบจุด 30เริ่มเซอร์วิสเพราะฉะนั้น30ปุ๊บไฟเปิดเดินออกพร้อมกันอะไรเงี้ยอืมประมาณนั้นงั้นคำถามสุดท้ายว่าถ้าเป็นนาฬิกาปาเต็กพื้นโอ้ยปลาป้าอารมณ์นั้นไงก็เคลี้ยง หรอถ้าเป็นกลัวไปฉันจะไปขาย ขาย นึกว่าแล้วว่าอีจุ๋มมันต้องคิดอย่างนี้กลัวไปเพราะขายเพราะอันที่ป้าเคลี้ยงก็หลักหมื่นแต่วันนั้นก็เคลี้ยงฉันจะไปขาย10 ล้านเนี่ยจะไม่คืนค่ะคืนยังไงขายก็คืนยังไงก็คืนจุดนั้นคืนจุดสภาพไหนอีกจุดนั้นเรื่องหนึ่งนะคืนแต่สคืน ภาพไหนไม่รู้นะเออแล้วคนเป็นลูกเรือมันมีความหยิ่งในตัวเจ๊กูก็เหรอไม่ได้สิ้นไรไม้ตอกรายได้อืกูมก็ไม่ได้เพราะลูต่ำกพญานึกออกปะนาหมื่นใช่ไหมโอ้กูก็ลูกพญานาคหมื่นเหมือนกัน จะมาทำกับกูแบบนี้ได้ยังไงใช่อืแล้วลูกเรือมมันถูกเลิศเยินยอมาตลอดทางอ่ะนึกออกปะภาษาได้ตัวสูงเรียนเก่งหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยมันถูกไซโคด้วยคำเหล่านี้มาตั้งแต่วันแรกที่เราเดินเข้ามาในอาชีพนี้อยู่แล้วอ่ะอืเออมเพราะฉะนั้นกูก็จะมีความหยิ่งเราจะมีความหยิ่งในตัวเราอยู่ตลอดเวลานิดติดตัวมาแล้วอย่างรู้ตุกหนึ่งที่เราเห็นคณิตน่ะนางก็ไม่ได้ลำบากลำบนไงอืมอ่าใช่นางก็สามารถซื้อตั๋วอะไรให้โดยไม่ได้เอคิดเลยออะไรอย่างนี้ใช่ก็ไม่ได้ขี้ริ้วเธอนางก็ไม่ได้ขี้ริ้วก็ดูเสื้อผ้านางดีกระเป๋านั้น1 กี่เอแสนล้านอ อืม ตามใช้หนี้อยู่นั่นน่ะ มาคอยเซอร์วิสไม่หยุดนะเอเอออเอแสดงอว่าครอบครัวไม่ใช่ครอบครัวฐานะนางก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่แต่พี่ไลออนอาจจะรวยกว่าอะไรอย่างเงี้ย รวยกว่าด้วยอากับตันชีพรวยกว่าอยู่แล้วเออรวยอืมรวยอืมกว่าด้วยอาจจะเป็นพื้นฐานทางบ้านเดิมด้วยอืมเขารวยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ไลออนอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งด้วยการงานอีกอืรวยกว่าอมยู่แล้วอะรวยกว่าเยอะอืมด้วยล่ะค่ะหลายเท่าเลยค่ะอืมเออความรับเนาะผิดชอบสูงกว่าค่ะสูงกว่าความรับผิดและรับชอบสูงกว่าโอ้แต่ความเหี้ยก็สูงกว่าด้วย อุ้ยมันก็แล้วแต่คนอ๋อลุงโอเค ดู เออเพื่อนป้ากับตันนิสัยดีเยอะมากไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกคนค่ะอย่างนี้เนาะประมาณนี้วันนี้ดีแคปโคตรยาวเลยอะโอ้ยาวมัน ประสบเอาประสบการณ์ร่วการณ์ร่วมมเยอะไง ฉันโอเคคิดว่าเขางั้นวันนี้เขียนบทจากแค่นี้แหละตัวฉันเออโอเคก็ไว้ประมาณนี้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวมาดูว่าจะเข้าเขาเรียกอะไรนะจะเข้าประสบการณ์ชีวิตของป้าอีกหรือเปล่า หรือว่าเข้าแบบแพจะมีงอาหารหมาเข้าอุ๊ยว้ายว้ายอ่านมาจากตอนเพิ่ง ธ EP นพสี่รเหรอ เนาะ อ่านมาจากเอามันเพิ่ง ปางธนพ EP ร4ไงใครจะอืรู้มอะไรจริงนะอะไรนะเพิ่งจะ เพิ่ EP งจะ เพิ่งจะ สี่ EP เอ EP 4งสี่เอเองงเออก็ไม่แน่อาจจะรีเทิร์นเออ เออ EP ใครจะนี้ก็ไม่รู้แบบไปตามง้อแบบอย่างรุนแรงอะไรอย่างงี้มันยอมไปก็ต้องมีเปิดตัวกับที่บ้านอะไรอย่างนี้หรือเปเออล่าอะไรยอมทำทุกสิ่งเพื่อให้ได้กลับมาใครจะรู้ใครจะไปรู้ก็ไม่แน่หรอกนางอาจจะต้องเลือกไปสักทางเลยลุงว่าตัวละครเนี้ยไม่น่าจะจบแค่ไม่น่าจะปิดตัวแค่นี้มันเอแลกอได้กับตันน่ะมันแลกไปหาสจ๊วตได้ถ้ามันยังอยู่ในบริษัทเดียวกันน่ะ
มันทำแต่อันได้นี้คนละบริษัทไง แต่คณิตกับพี่ไลออนคนละบริษัท ใช่ ต้องรอดู เพ แล้ว ราะว่า กัน พี่พี่ไลออนอยู่บริษัทเดียวกับทางเว ทาง หา นู้น อืม อืม ใช่ โอ้โหแซ่บ เน นะ อะ งั้นก็รอดูแล้วกันทุกคนว่ามันจะไปต่อยังไงเนาะจะมีแบบเรื่องราวอะไรมาเล่าให้เราฟังแล้วถ้าเดี๋ยวเห็นเกร็ดอะไรตรงไหนก็เดี๋ยวมาขยายให้ฟังอีกแล้วกันนะครับทุกคน อืม เนาะก็วันนี้ไว้เท่านี้กันครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในอีพีหนะครับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครั สวัสดีครับ บ บาย